ตกปลาที่บ่อโจ้แอนเจมฟิชชิ่งจะเป็นยังไงไปดูบ่อนี้อยู่ที่อำเภอบางปะอินจังหวัดอยุธยาค่ะค่าคัน30 บาทถ้าอยากได้ปลาออกก็ชั่งกิโลเลยปลานิลราคาโลละ50 บาทวันนี้หนูมาเหมาปลานิลค่ะไม่เชื่อนะลองดูเลยใครใส่ปลานิลห้ามพลาดไซส์ขนาดทอดกรอบทุกตัวดึงแรงขนาดนี้ยี่สกแน่นอนวัดขึ้นมาเอ้าปลานิลและนี่ก็คือผลงานที่หนูตกได้ขอบคุณที่เข้ามารับชม